เห็ดเพาะพี่น้องมาเบิ่งเขาเมื่อคืนนี่ฝนตกนะคืนนี่เป็นขาวๆอยู่กำลังจะออกเห็ดเพาะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่ามันเป็นเห็ดเพาะยังเห็ดเพาะหนังได้การเป็นขาวๆอยู่เพียนี่นะเนี่ยโอ้ยกินเบาท่านแล้วดูการเลยพี่นะโอ้ยพี่นะไอเห็ดพอไปแกงใส่ผักหวานแล้วบัดนี้เจ๋วเลยคือว่ามันปลูกไว้ฝนตกเสร็จแล้วเห็นเป็นดอกอยู่บัดนี้กำลังจีขึ้นกับนี่ครับดอกน้อยๆอยู่เขาคือเก่าเนี่ยตำนี้ก็ได้แกงแล้วนี่ติดเครื่องวิวโอ้ยยังหน่อยๆอยู่เนาะอันนี้จักมือเนาะนี่สิดอกไงก็นี่นี่แถวนี้ข้างในกีเมารถโอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกได้กบเพราะได้อ้อมอยู่ครับนี่บอกนี่ดอกไงกีเมาพยายามถึงดอกมันเนี่ยปานเรามือนี่กำลังจีไปปั่นกันแท้กินขาวอยู่แกงสดห่อนๆนี่คักได้นี่ถ้าพี่ที่นี่อยู่นี่กุกสากเป็นกุกสากมึงเก็บเอาโอ้ยง่ายๆเลยฝนตกถือเพื่อนน่ะสิพ่อแกงเลยพี่น้องเห็นอยู่ต้นเดียวเดี๋ยวไปหาต้นเดือนต่อครับผมโอ้พี่ไปดิโอ้ยพี่นะเอาแล้วพี่ก็มีเดี๋ยวพี่นะขาวอยู่โอ้ยฮะนี่โอ้เจ๋วเอาเหลียวมาเห็นขาวจากภาคอยู่ที่แถวนี้ละงวนแล้วบาดดิเห็นขาวอยู่วะหลายอยู่ดิหลายอยู่เนี่ยก็เห็นเรื่อยๆอยู่นี่ฝนตกถือเพิ่นเลยหัวเพิ่นโผล่จากขี้ดินได้แล้วนี่โอ้ยเจ๋วไปต่อหาต่อ